ยะไข่ตันนามอมุยก็ปกาลายันเทชาลวานีชิงจงคัดไอลังเร่มวยชงเดลาลคงก็ปกากานางูนานตานาปรุครมว่าไอดะแต่คูชันยันก็คอมัดว่าเลยช่วยก็เขาหน้าปาลังไอก็ดูอย่างเช่จันดูมาได้นะแต่เขาหน้าปาก็คริงสะยุบมัดมาไอดะเขาหน้าปาก็ยุบเรชเลยก็ฉันละคงก็ครีดได้นะเช่ฉันละคงยันนะละโกละพันละคงเพะเช่ครุมกิเอฟดีนะเช่ยุบมาไอดะฉันแต่คูยุบงาเรชเลยเช่ชนะแต่ดูอย่างก็ชโรลงไอก็สาวไอดะแต่ชโรก็สาวเลยนะสายูเรชเลยก็ฉันละคงไปอยู่ติดอย่างเช่แต่มกาเดมุงโบไรทุรามกาเดมุงโบไรละโกเพะไปตามยังก็ไปโมแต่มกาคูกินอยู่ยังมุงโบอรามกาคูกินอยู่ยังมุงโบไรเรอย่างเช่แต่ชโรว่าก็มองอ่ะไซดะชิงคิมชาอันใดก็อปอลคงตัวก็กนิ่งเรมชาวาไรตาหูนาเช่มาโตเรชเลยเช่มุกุยเบสาวาไซดะมุกุยเบสาวาเรจังเช่มุกุยมุงแต่ลาลคงนาลโกเพก็มูโบชามูเรจังเช่มุกุยมุงไปเมาไซดะเมานาอยู่ตัวดะแต่คุเมานาอยู่ตัวง่าเรจังเช่จิคีมุงไปสาวาดะแต่จิคีมุงสายูเมาดะจิคีเมาง่าสวยเช่ฉันงามุงสาดูอยู่นาไปเมาดะแต่คุณนะตูสัตตูเมียงละไอพังละไอสามูนะเมาง่าเรชเลยเช่พังจุทุมก็เตากอกเตาเบียนละไอมุงสาดูดะดูนะสายูเมาดะเมาเรนะแต่คูตูสัตตูเมียงนี่ยองก็ฉันละคงไปชิงกรุบตาเรนะโบชามูจ่อเช่เมาง่ามาไอดะแต่คูเมาง่ามาเรชเลยก็แต่ลาละคงว่าก็ตุมว่าอยู่อย่างเช่ฉันละคงไปชิงกรุบตาไปหมู่นะเช่ฉันละคงก็กำลังตะมีมังครุมเลยนะรถตะไตดะรถตะไตเทเช่แต่ดูสัตว์นี้ย่องก็กระจองทับหลับนะเช่แล้วกัดพรองมัดมาไอดะแต่คูพรองมัดมาเรชเลยก็เตากอกเตาเบียนว่าก็ลำคมเน่าลิเงียนนะเช่งำตาไอดะช่วยเช่แต่ลาละคงก็แต่เตากอกเตาเบียนเปชามีชิงนวยก็ไผกุนเรดีนาไปบูคมว่าไซดะแต่คูบูคมว่าเรช่วยเช่ไปชรามีก็ดูเรจังเช่จันไปดูมัดไอดะจันไปดูมัดว่าเรนะเช่แต่ชราก็ยี่ว่างานะคูไรงาแต่นะเช่แต่ยี่ว่าก็ไปแล้วนะมียุบใจดะยุบเรช่วยเช่แต่ยี่ว่าก็เช่เขาหน้าก็ลังไงน่าสิแต่บ่ไปงาตัวไอดะน่าสิแต่บ่ไปงาตัวเรนะเช่แต่น่าสิเพมุงไปฉันละคงก็ไผกุนนะไปคมว่าไซดะแต่กูคมว่าเรช่วยก็ชรามีก็ไปดูเรจังเช่ชนะจันดูนะแต่ชราเทงก็มุงยี่ว่าละไอมีก็ชาไปแล้วนะมีไปยุบไซดะแต่ยี่ว่าก็เป่าละไอไปมูไซดะแต่เป่าละไอเพมูเลยนะเช่พังจุพอดูยังก็แต่เป่าเพมุงไปแต่ลาละคงก็แต่คูไผกุนนะปูไปคมว่าเรจังเช่ชรามีก็ลุงปูไปมูไอแต่ลุงปูก็ดูเรช่วยก็แต่ลุงปูก็ชาลวานี่งานะคูไรงาแต่นะเช่แต่ชาลวานี่ก็ฉันละคงไปมูเลยนะเช่กบูกราเดฉันเดนะลุชาได้ไซงูนะเช่แต่ชาลวานี่ก็แต่ลาละคงไปริมัดไอดะริมาดเรชเลชฉันละคงไปชานางูโมชเลชแต่ลาละคงก็ยันโชไอดะกรากุยันโชอีไงอย่างเช่ไกชาลวานั้นเตนี่อันเดชิงกิมชานี่เดไกชิงจงอยู่กะยะนั้นเดชาลวานี่ตังยังก็อันละคงไปชาก็อันเดชิงกิมชานี่ตังยังก็นั่นเดชาลวานี่เพอันละคงชานาเรงูสุนัยดะช่วยจังเช่ชาลวาแต่นี่มุงมีครุมเลยนะเช่ไกแต่ยังก็ไม่ซะชิงจงคัดกะงูไอดะชิงจงคัดกะงูเรียงเช่ชาลวานี่ก็ไกรนั่นเดชิงกิมชานี่ก็นาสีเดอันเดชาลวานี่นาสีก็ได้นาสีกราวกบ้าชิงจงคัดกะงูดะ
ฉลวยจะชาลัวนี่ว่าฉันเดคุมก็นะสิแบบชอมดุนตะเสดะชอมดุนตะเลยจังว่าสิงาเดชปุงดีนาอีน้องก็บานะคงอ่ะชาลัวนี่ว่าชากบาติมุสิโอจีชาโลเรดะฉลวยจะชาลัวนี่ว่าไกนั่นเดชิงกิมชานี่ไปนั่นเดนะสิไปชอมดุนอยู่มุงูดะฉลวยจะไดลาลคงมุช่างคงมีเยกุนว่าเต่ากอกเต่าเบียนเบชชอดนะมักนั่งก็อันเดชิงกิมชานี่นะสิงูนะมดุนตะไดดะมดุนตะไดฉลวยก็ชาลัวนี่นะสิเดเต่าเบียนเบชิงไปชิง多的样个道边话搞个巴到那空啊，但那些沙路啊你个苏么哎的，但库苏么的样些沙路啊你个，你得个啷个改个点呐，不是不么事哎不，不是个点呐不是搞个巴巴，我心中看个我的，所以说心金下你们买哎。该，咱得沙路啊，你呢？不是说唔dunno，我做来的，是了些，在沙路啊，你个现在呢不是呗，说唔dunno的在的，是了些不是啊的是崩那个沙路啊，你呢不是个巴的，说唔dunno的在的，是了些心金下你们，是了些带拉了空么？该，俺得心金下你呢不是说唔dunno啊，我那些那是拍些。มีช่างกองเขาหน้าป่าหน้ากุนว่านาสิเพชะชอบมดุนดัดไอ้ดะแต่กูชอบมดุนดัดแต่ชลวยก็มีชาลวานี่ฉันเดชอบมดุนในชาลวานี่นะบสีเดนาสิเพชิงโดดยังก็นาสิก็กราวก็บ้าดอดะกราวก็บ้าดอยังเช่ชาลวานี่ก็ไปสุมาใจดะแต่น่าเช่ชาลวานี่ก็อังกำคำน่าเช่ได้พังจุ่มกลางก็การงวยชิงจงกะกเดนะการก็น่าอินเซนเกาเล่นากุนงูสุนัยดะชลวยเช่แต่ลาลคงมูไม่ไอ้งูดะไม่ไอ้งูน่าเช่ไก่นั่นแต่ชาลวานี่ชงนั่นแต่นากันช่วยมุงูสุนัยดะชลวยเช่ชาลวานี่มุฉันแต่นากันเปเช่กูกรีงูน่าเช่ช่วยพังใส่ดะแต่กูช่วยงูแต่พังก็ชาลวานี่ก็ไก่นั่นแต่ชิงกิมชานี่นะกันไปช่วยได้อยู่มุงูสุนัยดะชลวยเช่แต่ลาลคงมุมีช่างคงลำบนาไผว่าเป่าเปเช่โชไรนะตุ่มบังตะใส่ดะเดมก็คุณอากิ้งตุ่มบังตะแต่คุณงะติงติงติงคุณากิ้งตุ่มบังตะจังเช่นาวมวยนะเช่แต่ชาลวานี่ก็เอ๊ยาอันเดซุมใส่โลยาอันเดนี่ซุมใส่โลอันเดนี่แบบคุมชาโลงูนะเช่คริตนะพรองมัดไว้ดะแต่คูพรองมัดว่าเรชเลเช่แต่ลุงปูก็แต่ชาลวานี่นะจ่าสุดกันนี่ใครโลกข้างงาตานาคุเรงะแต่จ่าสุดกันนี่งามได้งาตัวจ่าสุดกันนี่เปเช่แต่ลาละข้องก็ไผลามัดว่าเรนะเช่โทฉันเดมเรบุกาเดไปว่ามัดไอดะแต่ก็นะแต่ลาละข้องไกรดูสู้งามูงาไม่เลยนะไกรเปียวมัดว่าไอดะยองเปจิจุกบาเซโล